สวัสดีครับพี่น้องมือนี้มาฮะไม้นะครับมือนี้เป็นไม้แต่ก็ไม้ที่เคยมาแล้วครับมือนี้มาลองเป็นครับผมน้ำท่วมไรแล้วจะเป็นจังไงครับผมมือนี้ติดตามรับชมนะครับมือนี้บรรยากาศดีๆครับผมแดดเพราะสวยงามครับมือนี้มีลมนิดนึงมากัน3 ลำนะครับอีก2ไปแล้วครับผมครับอยู่ในป่านี่แหละนะครับพากันไปจอบน้ำปลาบ้างครับจะมีแต้มบ้างมือนี้ติดตามรับชมครับผมไก่เหรอวะโอ้ยังบ่หอดอยู่บ่ปลาลอยหัวเห็นไหมปลานิ่นครับนี่ขึ้นอยู่ตัวนึงอ่ะตัวนั้นก็ขึ้นนะประมาณฝ่ามือนี่แหละครับนั่นหอดบ่ตะมันให้ลังว่ะมันให้ลังว่ะบ่ถือปลานิ่นครับปลานิ่น2 ตัวโดนไหมโอ้โหไม่โดนพี่น้องอืมอะไรวะเดี๋ยวเปลี่ยนยางมันก่อนไม่โดนยังสวยโอ้ยอะไรวะน่าโดนนะอุ้ยโอ้โหโดนเฉยโอ้ไฟแตกอยู่แล้วโดนอะไรวะ
มันไม่ชัวร์มันไม่ชัวร์ให้สันครับไม่เอาไม่ โอ้ยไม่รู้มันไกลโอ้โหขึ้นแบบเน่าอ่ะโอ้สักตัดไตโอ้ยเสียดายดูนไหมนี่โอ้ยใช่ไหมมีดโอ้มีดซีดีนี่ลงซ้ำเป็นไงเนาะนี่โดนแต้มแรกครับแต้มแรกเบิดมือพร้อมได้แต้มแรกนี่นะมันเรื่องกว่านี้เอ้ยเบิดมือเบิดเบี้ยนเนี่ยนะวันอยู่นะครับผมรอแต้มต่อไปโดนเฉยไม่โดนเฉย